ผมจะสอนคุณวิธีการเอาตัวรอดจากมหาลัยในแบบที่เด็กทุนเขาใช้กันสวัสดีครับผมเกฟนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาคุยในเรื่องของวิธีที่คุณจะสามารถเอาตัวรอดถ้าตอนนี้คุณยังเป็นเด็กมหาลัยเป็นเด็กม.ต้นม.ปลายก็แล้วแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆในการที่คุณจะเอาไปใช้หรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเอาวิธีการที่ตัวผมเองเนี่ยเอาไปใช้ในการที่เขาเรียกว่าอะไรใช้ในการเตรียมตัวสอบใช้ในการแบบทำให้เกรดตัวเองดีขึ้นผมต้องมองตรงนะถ้าตอนนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่จะหวังจะได้เทคนิคในการที่จะได้เกรดซีอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ปิดคลิปเลยครับเพราะว่าคลิปนี้จะไม่ได้แนะนำแล้วก็ไม่ได้จะมาเสนอแนวทางในการที่คุณจะทำให้ได้เกรดซีแต่ผมจะสอนคุณในการที่คุณจะทำให้คุณเอาตัวรอดซึ่งเอาตัวรอดของผมในนิยามของผมคือการที่หัวข้อแรกเลยคือคุณต้องได้เกรดมากกว่า3เพราะว่าเด็กทุนทุกคนต้องเกรดได้มากกว่า3เพื่อที่จะเอาตัวรอดในมหาลัยเนาะอันที่2คือคุณมีเวลาอ่านหนังสือได้วีคละไม่เกิน 3-5 ชั่วโมงหรือว่าโดยเฉลี่ยวันละไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะเอาง่ายๆเลยคุณมีเวลาอ่านแค่วันละครึ่งชั่วโมงอันนี้ข้อที่2เพราะว่าผมทำงานหนักมากจริงๆถ้าคุณเคยดูคลิปก่อนผมทำงานตั้งแต่5 โมงถึง4 ทุ่มตี 2เลยด้วยซ้ำผมทำงานโอเปเด็กทำงานพาร์ทไทม์ไปจนถึงทำงานตัดต่อวิดีโอรวมไปถึงสอนน้องๆด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเอาตรงคุณมีเวลาน้อยมากซึ่งผมจะสอนวิธีการที่คุณจะทำให้ได้เกรด3ขึ้นนะเนาะอันดับสุดท้ายเลยก็คือผมอยากจะแชร์ฟังว่าผมไม่ได้จดสรุปผมไม่มีโน้ตในการที่จะแบบเตรียมตัวสอบนึกออกปะซึ่งมันมีเด็กทุนหลายคนที่ไม่ได้จดสรุปนึกออกปะเพื่อนผมคนนึงที่ไม่ได้จดสรุปที่เก่งมากๆคนนึงมาจากกวเขาก็ไม่ได้จดสรุปซึ่งผมจะสอนให้ฟังว่าคุณไม่จำเป็นต้องจดสรุปคุณก็เก่งได้คุณก็สามารถเอาตัวรอดจากมหาลัยในวิธีการที่เด็กทุนเขาใช้กันได้ซึ่งผมจะมอบให้คุณ3เทคนิคที่ผมใช้หลักๆโอเคไหม3เทคนิคซึ่งต้นคลิปในอินโทรผมก็อินเสิร์ตไว้แล้วเนาะก็เรามาคุยหัวข้อแรกกันดีกว่าหัวข้อแรกมันเป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยที่สุดและเป็นเทคนิคที่ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ที่สุดสิ่งนั้นก็คือการที่คุณคบเพื่อนที่เก่งนั่นเองการที่คุณคบเพื่อนที่เก่งความหมายของมันคืออะไรคือการที่คุณเข้าหาคนที่เก่งผมไม่ต้องการให้คุณเข้าหาพวกเด็กเนิร์ดหรือว่าพวกที่ที่แบบเก่งแล้วเขาเรียกว่าอะไรยิงอะไรเงี้ยผมไม่สนใจผมถามแค่ให้คุณเข้าไปหาคนที่เก่งเพราะคือในสังคมมหาลัยสังคมมัธยมอะไรเงี้ยมันเข้าหาเพื่อนง่ายเนาะเราสามารถเข้าไปถามเขาคุยกับเขาได้คอนเนคชันเข้ามาถามเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันมีประโยชน์ในการที่เราจะคีปคอนเนคชันกับคนที่เก่งเอาไว้การที่คุณถามกับคนที่เก่งมันทำให้เราเข้าใจง่ายกว่าอาจารย์เชื่อปะคุณให้เพื่อนคนที่เก่งของคุณสอนแค่ครึ่งชั่วโมงมันเท่ากับอาจารย์สอนเกือบ 2-3 คลาสมันทำให้คุณล่นระยะเวลาในการที่คุณจะอ่านหนังสือได้ฉะนั้นวิธีการแรกที่ผมจะสอนเลยคือคบเพื่อนให้เก่งคบเพื่อนพวกเก่งๆพวกที่มันมีหลายคนครับปัจจุบันเดี๋ยวนี้ที่เก่งมากแล้วก็เข้าสังคมก็เก่งกีฬาก็เก่งเพื่อนผมเนี่ยแบบเป็นลีดเป็นนักบาสเป็นทุกอย่างเป็นนักดนตรีเป็นทุกอย่างจริงๆแล้วเขาก็ยังเรียนเก่งมากนึกออกปะแบบ3.8 3.9อะไรเงี้ยซึ่งการที่คบเพื่อนเก่งมันง่ายครับทำให้คุณแบบเข้าหาคนได้เยอะขึ้นอาจจะยากช่วงแรกเพราะว่าการที่เราจะเข้าหาคนใหม่ๆมันยากแต่เมื่อไหร่คุณเข้าหาคนที่เก่งได้แล้วเกรดคุณมันจะต่ำกว่า3ยากแล้วเพราะว่าพวกนี้มันจะช่วยดึงคุณมันจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอะไรเงี้ยอันดับแรกเลยคือคบเพื่อน ที่พวกเก่งๆโอเคปะถัดมาข้อที่2คือเรารู้สึกว่าเทคนิคนี้ที่เราค่อนข้างใช้บ่อยคือการอ่านก่อนไปเรียนหลายๆคนอาจจะชอบอ่านหลังเรียนเสร็จแล้วมาอ่านแล้วก็อาจจะแบบอ่านช่วงใกล้สอบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีเวลาไม่พอในการที่เราจะอ่านหลังจากนั้นแล้วอะไรเงี้ยเราคิดว่าเอาตรงนะถ้าเป็นเพื่อนกันคุยกันเอาตรงมีเวลาแค่ชั่วโมงต่อวัน20 หรือว่า15 นาทีต่อวันเนี้ยคุณว่าคุณจะอ่านยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดสิ่งนั้นคือการอ่านก่อนเรียนรู้ไหมทำไมผมถึงอ่านก่อนเรียนเพราะการอ่านก่อนเรียนเนี่ยถ้าคุณเข้าใจตั้งแต่คุณอ่านก่อนเรียนแล้วใช่ไหมประมาณ15 นาทีสกิมก็ได้ให้เข้าใจว่าโอเคบทที่เราเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วคุณไปเรียนใช่ไหมแล้วคุณก็เนื้อหาที่เรียนมันเป็นประมาณนี้คุยกับอาจารย์ซึ่งเอาตรงการอ่านก่อนเรียนมันเป็นอะไรที่เอฟเฟกตีฟมากนะคนนึงจะสามารถอ่านก่อนเรียนได้แล้วก็ทำให้อ่านหนังสือแล้วก็เนื้อหาที่อ่านเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันเข้าไปในสมองแล้วเราเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไร retention ความที่แบบเกิดซ้ำๆในสมองไม่ว่าจะแบบตอนแรกใช่ป่ะเราอ่านก่อนเราเข้าใจคร่าวๆแล้วไปเรียนกับอาจารย์เข้าใจมากขึ้นอีกแล้วสิ่งที่3เนี่ยจะทำให้คุณแบบเก่งขึ้นมากซึ่งต้องบอกก่อนว่าการอ่านก่อนเรียนเป็นอะไรที่ใช้เวลาน้อยมากใช้เวลาที่ไม่ได้เยอะมากครับแ
เอาตรงๆถ้าคุณมาเพิ่งมาอ่านหลังเรียนแล้วแบบข้อเสียคือการที่คุณก็เข้าใจจากที่อาจารย์พูดมาบ้างแล้วแหละแต่พอเอาตรงๆพอคุณไปอ่านบางทีมันอาจจะไม่ได้เข้าใจบางทีเนื้อหามันยากเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราตามไม่ทันแล้วเราจดไม่หมดนึกออกปะซึ่งตรงนี้แหละมันคือประเด็นที่ผมอยากจะแนะนำว่าให้อ่านก่อนเรียนเป็นหลักถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถรู้ว่าโอเคอาจารย์จะพูดอะไรอาจารย์จะแนะนำอะไรเงี้ยซึ่งอันดับแรกคือการอันดับที่2เนาะที่ผมใช้คืออ่านก่อนเรียนโอเคแล้วเทคนิคที่3ที่ผมใช้มากๆแล้วมันรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยก็คือการสอนนั่นเองการสอนเป็นเทคนิคที่ผมรู้สึกว่ามันช่วยเยอะมากๆเนาะเพราะว่าเอาตรงเลยคือถ้าคุณอ่านก่อนเรียนคุณเรียนกับอาจารย์คุณพอจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วคุณไปสอนอีกเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยมากเพราะว่าผมสอนน้องผมสอนเพื่อนผมมีรุ่นพี่ที่มาช่วยสอนผมหรือผมอาจจะแบบโต้แย้งกับพี่เขาหรือว่าสอนกับเพื่อนที่พวกเก่งๆพอคุณรวม3อย่างนี้มันจะเอฟเฟกตีฟมากๆเลยคือคุณคบเพื่อนที่เก่งคุณอ่านก่อนเรียนแล้วพอคุณไปเรียนคุณก็เข้าใจถูกไหมคุณก็จะได้ไม่ต้องแบบดูแตกต่างจากเพื่อนที่พวกที่มันเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะพวกที่เก่งมันเข้าใจเร็วอยู่แล้วมันเรียนมันไม่เหมือนพวกเราที่อาจจะเป็นเด็กทุนก็จริงแต่เราไม่ได้เป็นคนที่หัวเร็วขนาดนั้นต้องยอมรับตรงๆเนาะแต่เราใช้หลักการอ่านก่อนเรียนทำให้เราเข้าใจเนื้อหาที่อาจารย์สอนอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือสอนให้เป็นครับบางครั้งเราอาจจะเป็นการดิสคัสก็ได้แบบคุยกับพวกที่มันแบบเรียนเก่งว่าทำไมท่อนี้ทำยังไงอาจารย์มี assignment มาแล้วเราก็คุยกับอาจารย์อะไรเงี้ยคุยกับเพื่อนคุยกับพวกที่มันแบบเอาตรงตอนนี้เราอาจจะมีเพื่อนที่อาจจะกลางๆอาจจะไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่เราเริ่มแบบเริ่มไปถามพวกที่เก่งขึ้นเริ่มไปถามพวกที่แบบเชี่ยแม่งอยู่ท็อปเซกอะไรเงี้ยลองไปถามเขาลองไปคุยกับเขานึกออกปะลองไปถามพวกนี้ดูบางทีพวกนี้มันแบบมันมาจากเด็กมหิดลอย่างเงี้ยเพื่อนผมหลายๆคนมาจากมหิดลมาจากกวอะไรกันซึ่งมันทำให้สังคมในการที่คุณจะก้าวหน้าขึ้นในอนาคตมันง่ายขึ้นมากๆเว้ยเพราะคุณมีเพื่อนที่ดีคุณอ่านก่อนเรียนแล้วคุณมีโอกาสได้ไปดิสคัสกับเขาไปถามเขาตอนนี้เพื่อนของคุณอาจจะไม่ได้เก่งมากครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณขยายวงกว้างในการแบบเรียนรู้อาจจะสักวีคละคนก็ได้ครับตั้งเป้าว่าโอเคจะไปถามไอ้พวกที่เก่งๆสักวีคละคนหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสพอเราเริ่มเก่งขึ้นจาก2เทคนิคแรกพอเราไปสอนคนไอ้เพื่อนที่เราอยู่นั่นแหละเป็นประโยชน์เลยคือมันยังไม่ได้เก่งเท่าเราหรือแบบอาจจะเก่งพอๆกันแต่คุณบอกเพื่อนเดี๋ยวกูสอนเรื่องนี้ให้มึงไปอ่านเรื่องนู้นมานะเดี๋ยวกูสอนเรื่องนี้ให้เราก็นั่งอ่านเรื่องนี้แล้วเราก็สอนมันแล้วพอสลับกันสอนมันทำให้แบบการเรียนรู้ที่จะสอนทำให้คุณรู้ว่าจุดผิดพลาดของคุณมีอะไรบ้างคุณรู้ว่าแต่ละจุดที่คุณต้องพัฒนาขึ้นมีอะไรซึ่งจุดนี้มันคือจุดที่ทำให้คุณพัฒนาได้มากขึ้นนึกออกปะเพราะเกรดที่จะดีได้มันคือการที่คุณเข้าใจว่าคุณผิดอะไรคนที่จะได้เกรดดีคนที่เข้าใจว่าตัวเองรู้ว่าจุดอ่อนตัวเองคืออะไรซึ่งแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นการสอนจะเป็นการบอกจุดอ่อนคุณได้ดีที่สุดเนาะซึ่งตรงนี้แหละมันคือประเด็นที่ผมอยากจะแนะนำว่าให้อ่านก่อนเรียนเป็นหลักโอเคไหมประมาณนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็น3เทคนิคเนาะที่เราใช้บ่อยมากๆในงานที่จะทำให้เกรดดีขึ้นทำให้ตัวเองแบบพัฒนามากขึ้นในหลายๆท็อปิกในหลายๆเนื้อหาอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละคือจุดที่เราอยากจะแชร์ให้ฟังเนาะโอเคไหมประมาณนี้ผมมองว่าเราส่วนตัวเนาะคิดว่าเทคนิคนี้บางครั้งอาจจะยากแล้วก็มันมีคือเราไม่ได้จะบอกว่ามันยากขนาดนั้นแต่ว่าเราเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้และคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คือคนที่อยากเอาตัวรอดจริงๆคนที่มีโอกาสได้เข้ามาดูจนถึงตรงเนี้ยถ้าคุณดูถึงตรงนี้คือคุณเก่งมากๆเลยครับคุณมีความสามารถในการที่จะโฟกัสกับคลิปได้มากขึ้นซึ่งผมยินดีกับคุณด้วยและผมเชื่อว่า3เทคนิคนี้ถ้าคุณเอาไปปรับใช้จริงๆเอาไปลองทำจริงๆคุณจะเห็นผลแบบชัดเจนมากคุณจะเริ่มเห็นผลจากการที่เกรดคุณดีขึ้นเห็นผลจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำโอเคไหมผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ชีวิตของคุณการเรียนคุณดีขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะไครทีเรียที่ผมบอกไว้ตอนแรกเลยคืออะไรคุณจะได้เกรด3มากกว่า3อาจจะแบบ 3.5 มากกว่า 3.5 เลยด้วยซ้ำผมเคยได้มากสุดคือ 3.6 3.7 เลยคุณใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงต่อวันอาจจะแบบ15นาทีด้วยซ้ำคุณเจียดเวลาแค่15นาทีต่อวันหรือครึ่งชั่วโมงต่อวันเพื่อมาอ่านก่อนเรียนและสุดท้ายเลยคือสอนคนให้เป็นเพราะเมื่อไหร่คุณสอนคุณรู้จุดอ่อนตัวเองคุณรู้ว่าตัวเองต้องพัฒนาอะไรบ้างจุดนั้นแหละจะทำให้คุณดีขึ้นแบบแบบก้าวกระโดดจริงและ3เทคนิคแหละ3เทคนิคนี้นี่แหละที่ผมใช้และคุณเอาไปปรับใช้และชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะเอาตัวรอดจากมหาลัยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ